สวัสดีครับพวกเรานักแสดงจากซีรีส์เรื่อง My Romance Scammer ที่ไหนครับผม มาครับ ปูนครับ โอมครับ วันนี้เราจะมา react ซีรีส์อาทิตย์นี้ EP 4 แล้วความเดิมตอนที่แล้วเป็นไงบ้างครับทุกคน ความเดิมตอนที่เราจะเล่าในพาร์ทของยูซะส่วนมาก ใช่ นะ รู้สึกว่ามันก็เข้าขากันทั้ง4คนมากขึ้น เข้าแบบทั้งไปหาคุณป่ายด้วย แล้วก็มาไปพี่ทีมแล้วก็นี่กันแล้ว เรียกว่าเฮียป่ายยอมรับ ใช่ พี่อยู่แล้วนี่แล้วก็เป็นซีนที่ได้เข้าไปได้เจอกันที่บ้านของพี่ยู เหมือนจะเปิดใจ ใช่ครับผม เหมือนเขาจะเริ่มเปิดใจแล้ว ใช่ แต่เขาหารู้ไหมว่านั่นไม่ใช่ความจริง นั่นคือหา ส่วน นะ ความจริงจะรู้ใน EP นี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ โอเคไปกดเพลย์เลย โอ้อยู่แบบพร้อมหน้าเลย มีอะไรหรือเป น้อ ล่าง รู้ความจริงหมดแล้วนะสูงมากเลยน็อต น็อตพูดถึงเรื่องอะไรอ่ะ วันนี้น็อตไปที่บ้านหลังนั้นมานายหน้าเขาบอกเราทุกอย่างแล้ว น็อตพี่ฟังพี่อธิบายก่อนนะ ที่บ้านมาดิอยากรู้เหมือนกันทั้งหมดนี้มันคืออะไรวะหยิบโทรศัพท์ยากมากมันจำได้สตู มีหยุมหัวยูปะ มีปะ ใช่วันนี้ ไม่ได้จำได้ ผมคิดว่ามีนะ หยุมไปคัดหลัง แกเตรียมเข้าคุกได้เลยนานะ โทรเลยคุณนานะใจเย็นก่อนนะครับ คือถ้ามันเป็นข่าวจะเป็นเรื่องใหญ่นะครับ ไม่รู้แหละ ซีนรวมพี่จูชอบซ้อม ให้ได้ ชอบแบบว่า แกไปอยากกับน้องฉันเดี๋ยวนี้ตอนนี้เลย แต่ตอนนี้สำนักงานเขตปิดหมดแล้วนะครับ มึงก็ไปรอตั้งแต่ตอนนี้เลย ไม่ครับ ผมไม่อยาก ผมรักน้องน้องต้องเชื่อพี่นะ พี่รักน้องจริงๆนะ พี่ไม่ได้โกหก เชื่อว่าควายนะ โอ้โหมีม ๆแต่ดูที่จะมีหยุมหัวไหม นี่ไงนี่ไง ไม่มีหรอกมั้ง หยุมอยู่นี่ ไม่เห็นนะมันจะมีช็อตแบบ ผมล่วงมาแล้วไปเสียงใครอ่ะ ทีนี้ก็โทรเรียกตำรวจมาจับมันได้ แต่ถ้าเราโทรแจ้งตำรวจ หนา ถ้าทาม าง ก บ้านไหนรู้จะเป็นเรื่องใหญ่นะคะคุณไป เราจ่ายเงินเพื่อปิดข่าวได้ไหม ซีนนี้เรามองหน้ากันไม่ได้ เดี๋ยวนะเช็คให้ค่ะ ไป ไออยู่ยอมโคตรง่าย เรื่องแบบเนี้ยถ้าไม่มีหลักฐานเราก็เอาผิดอะไรมันไม่ได้หรอก ถ้าจะเอาเรื่อง ก็ต้องฟ้องเท่านั้น นานะ ค่ะ งั้นคุณหาทนายเลย แต่อย่าเอาทนายที่ครอบครัวผมรู้จัก ได้ค่ะ แต่ว่าอาจจะนานหน่อยนะคะ เพราะว่าครอบครัวคุณไปเนี่ยรู้จักทนายเก่งๆทุกคนเลยค่ะ น็อตรวบรวมหลักฐานทั้งหมดมา ครับเฮียแต่ว่าไม่รู้ว่าจะหาได้ไหมนะ น็อตฟังพี่อธิบายก่อนเก็บปากแกเป็นผู้โดยสารเถอะ เฮียครับนี่พอให้เองได้ไหมนอนเหนื่อยแล้วหน้านอนอยู่ตัวเอง แล้วไอ้นี่จะเอายังไง จะขู่มันไว้จนกว่าตำรวจจะมาจับเหรอ หรือรับฝากขัง ช ได้ อบ ไหม เสียงน้อง โอ้ เปลี่ยน โหผมไม่หนีไปไหนหรอกครับคุณไผ่ เงินเงิน ผมจะอยู่กับน้องที่นี่แหละครับ ตะโกนเยอะ ตัวไอ้เคลียร์เสร็จอะ แล้วแกมีสิทธิ์อะไรมาเถิดเนี่ย ผมมีสิทธิ์ครับ ผมมีสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมาย ก็ถ้าจะว่ากันด้วยเรื่องตามกฎหมาย ถ้าจะมีใครสักคนบุกรุกก็น่าจะเป็นพวกเรานี่แหละค่ะ โถ่ยโจรอยู่ตรงนั้นทำอะไรไม่ได้ แล้วคุณไผ่ให้ผมทำยังไงครับ ถึงจะฟังผมอะ แกไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นเลยไม่มีทางที่ฉันจะให้โอกาส งั้นผมขอคุยกับน้องเป็นการส่วนตัวได้ไหมครับ แล้วฉันจะรู้ได้ไงว่าแกจะไม่ทำอะไรเนาะ ผมไม่มีวันทำงานน้อง ฉันไม่เชื่อ โอ้ยพี่ทุกคน เถียง ออกไปก่อนได้ไหม เถียงไม่หยุด น้องขอคุยกับพี่อยู่2 คน ไป เรื่องนี้มันเซนซิทีฟมาก เขาว่าเราควรให้เวลาน้องได้คิดนะ แล้วถ้ามันหนีไปหรือถ้ามันทำอะไรน้องล่ะ งั้นอย่างนี้ ในตุ๊กตาหมีเนี่ยมีกล้องอยู่ ไวใช่ สแกนค่ะ นานะโหลดแท็กกิ้งติดตามแฟนไว้ในเครื่องนี้แล้วค่ะคุณไป ไม่ว่าจะไปที่ไหนเนี่ยมันจะอัปเดตค่ะ ผมจะคุยกับน้องได้หรือยังครับ อย่างนี้ก็เป็น อย่าใจอ่อนแล้วเนาะ ครับเฮีย ไปใช้แอปดูว่าอยู่ไหน อืม ตลก พร้อมกล้อง แต่ก็ดีกว่าอยู่หนีไปตามตัวไม่ได้นะ อ๋อมันเห็นอย่างนี้ด้วยเหรอ เคยเป็นน้องต้องจริงๆอะ ตั้งไว้นี่ แต่ตอนนี้พี่เลิกแล้วน้องน้องทำให้พี่ไม่อยากกลับไปทำแบบนั้นอีกแล้ว ร้อน พี่พูดจริง เข้ม ร้อนคนเข้มร้อนคนเข้ม เข้มไม่เคยเห็นมาก่อน อย่างเข้ม เฟรมจะอยู่คนเดียวคิวหนึ่ง แต่แป๊บหนึ่ง ชื่อหนึ่งเหรอ คิวหนึ่ง เข้มจัด พี่อยู่ผมยุ่งๆนะครับอันนี้ ใช่ โดนยุ่งเลย แก้จริงเหรอ แล้วยอมแล้วใจอ่อนอย่างวะ
จริงๆไม่ต้องแก้ให้ จ อ ริง ยู่ ๆคนที่ควรเข้าคุกคือน็อต น้องคงไม่เชื่อพี่ต่อไปแล้ว จริงๆอยู่มันเดินโดยมีเก้าอี้ติดตูดไปไหนมาไหนได้เลย ต่อไปนี้ขอไม่ยุ่งเกี่ยวกับลูก ตัวใหญ่ พี่ไม่ไป พี่จะทำทุกอย่างให้น้องเชื่อพี่ให้ได้ น้องจะตบพี่ก็ได้ ถ้าน้องโกรธพี่ ตบเลย แต่พี่จะไม่ไปไหนทั้งนั้นอะ ตบไหม เดี๋ยวดู โอ้โห ก็ตบกันในนี่เลยเนาะพี่ผมใช่ไหมตอนนั้น ตบจริง ให้ตบอ่ะอ๋อเมื่อกี้โกหกเลยใช่ไหมตอบไปไม่เชื่ออะไรได้อีกวะนั่งไปเลยนั่งไปเลยโอ้โหน็อตนี่ไม่ได้โอ้ยโอ้ยโอ้ย อืม โอ้ยเดี๋ยวน็อตถ้ามันต้องปลดกระดุมขนาดนั้นนะ ไม่มันเป็นคอนติเนีย ร้อนร้อน ร้อน ใช่ ใช่ถูกต้องร้อนจบแล้ว ร้อน นึกว่า นึกว่า ปาร์ เป็น ตี้ รอ เป็นไงเป็นไง คนดูรู้สึกยังไงครับที่คุณ รู้สึก โดนหยุม รู้สึกว่าเป็นจำเลยที่โดนทุกคนลุมครับซีนนี้เป็นซีนที่เล่นยากมาก เพราะว่าต้องหลาย ๆ อารมณ์รวมกัน ต้องเดี๋ยวตลกหน้าพี่จูบ้างหน้ามาร์คหน้าปูนโอ้โหทุกคนคือหลายอารมณ์ดีเลยครับผมรู้สึกว่าน่ารัก อารมณ์ ดี ดี ใช่ ครับก็นะเป็นซีนที่แบบว่าหลังจากที่เราได้รู้ความจริงแล้วเนี่ยถ้าส่วนตัวรู้สึกว่าน็อตมันใจอ่อนไปนิดนึง ใช่รู้สึกเหมือนกัน รู้สึก เยอะเลย น้องโคตรใจอ่อน ใจ อะจ อ่ ริ อง นใจอ่อนมากแบบว่าไปปล่อยเขาทำไม อยู่ วะ ดีไปแก้เชือกเฉย แบบรู้สึกว่าแบบในชีวิตจริงไม่มีทางยอมอย่างนี้อ่ะแต่ว่าก็ทำให้ได้เห็นว่าจริงๆยูก็มีด้านที่เป็นสแกมเมอร์เหมือนกันปล่อยทีมเขาโดนเท้าเน็ตจวกอยู่คนเดียว พี่ทิมเขาเป็นเนี่ยเป็นเพลงธง คงดำแล้วเหรอเนี่ย ดำแล้ว ดำแล้วแดงดำ สุดๆอ่ะ โอเค ๆ ได้ เอาละปะ ไป ชุดอยู่บ้านคนนี้ เดี๋ยวไปทำงานมา โอเค ไป มีคิวแรกเลยมั้งเอ้ยสองสาม ไปคือยังมีคนส่งการ์ดเชิญกระดาษอยู่ อืม นั่นแหละสิเนาะมันจะหนีได้ยังไงล่ะแล้วนี่ชินับไปไหนมา มันคืออะไรอ่ะ ในกระเป๋าใบไหน กุศล เดี๋ยวอธิบาย บายบายเดี๋ยว ไปฟิตเนสมาแล้วทำไมวันนี้ไปกับเร็วจังอะนานนะหาทนายให้ไปได้แล้วไปเรียกกลับมาจัดการเรื่องหมอต่อโอ้กูจอบนะกูจอบ job งั้นเดี๋ยวเขาขอไปเรียนในห้องก่อนนะไปรอนี่นะเข้าไปด้วย เลิศนะสุด น่าจะใส่ปากนะตลกเลย ใส่ปากมันจะพูดยังไง ที่นักดูเครียดๆนะเป็นอะไรหรือเปล่าชิมคุยกับไปตรงๆได้ไหมชิม เป็นไงล่ะโคนเนียนอ่ะทีมของจริงด้วย ใช่ไหมฮะก็อยู่ดีๆก็ทักกันสั้นๆ แล้วก็ปืนปังเข้าห้องมาเป็นผิดปกติอ่ะคือเรางอนเรื่องอะไรครับ คือช่วงนี้ป่ายยุ่งแล้วก็ดูเครียดมากเลยอ่ะเขากับป่ายเลยไม่ค่อยมีเวลาสวีทเท่าไหร่อะ อืมได้สิไอ้บอกได้สิ ป่ายขอโทษนะ อืม ไม่กดป่ายได้ไหม ก็ถือว่าป่ายนี่ข้างรักเหมือนกันนะเอาจริงๆแบบว่าสำหรับ สุด โดนไหนโดนหนัก ๆโอ้โหลุกเอง เอ ด้วย อจุดต่อเลยดีกว่าโดนจับ ดีกว่าโดนจับ ก็เลยต้องจูบให้เลย เป็นไงล่ะ โอ้โห นี่เป็นไงล่ะ อีก40 นาทีถึงงานนั้นนะโอเคครับ 40 วินาทีหรือว่านาที นาที 40 วินาทีมัน อีก10 นาที40 นาที ไม่ได้ทำอะไร ถึงเวลานัด โอ้ยตาย โอ้โห my god เอาจบกันนี้เลยเหรอ จบกันนี้เลย ซีนนี้นะจะเล่าให้ฟังนะเด็ก อืม ๆมัน เด็กๆ คือ ครับอาจารย์ เหมือนกับว่าไปอ่ะเขาพอจับได้ว่ายูอ่ะเขาเป็นสแกมเมอร์ใช่ไหมมาหลอกเขาเลยรู้สึกว่าความปลอดภัยเนี่ยต้องมาก่อนแล้วเขาเลยไปเรียนยิงปืนไปเรียนศิลปะป้องกันตัว ทีมเนี่ยพอเห็นเงี้ยก็เริ่มแบบว่าเริ่มช็อกละ จะหนีแล้ว รู้สึกว่าถ้าสมมติว่ายังอยู่อ่ะนี่ขนาดเ
เป็นน้องนะที่โดนจับได้ถ้าตัวเองโดนอย่างเงี้ยก็คงตายคาที่ก็เลยคิดว่าจะหนีออกนอกประเทศ อ๋อ ก็เลยเก็บของ อืม แต่เสร็จแล้วปุ๊บอะมันเหมือนแบบว่า มันมีซีนที่ทำให้รู้ว่าจริงอะทีมมันติดหนี้อยู่หลายล้านบาทมากกับแบบว่า คนที่กู้นอกระบบอะไรเงี้ยแล้วเขาจะมาเอาเรื่อง อืม คนที่จะไม่หนีดีกว่า ก็เลยกลับมาหาไป แต่ว่าดันเขียนจดหมายลาไว้ในห้อง เสร็จลาไว้แล้วด้วย ก็เลยแบบว่าตอนแรกก็ช็อกนึกว่าจดหมายนั้นนะ เจอ ไป แล้ว อ่านแล้ว อืม แต่ไปไม่ได้อ่าน จดหมายมันอยู่ในห้องก็เลยรีบกลับเข้ามาในห้องแล้วก็ขยำจดหมายแล้วก็ทิ้งไว้ที่ อยู่ ที่ ใต้ ใต้ เตียง เตียง นั่นแหละ ทุกวันนี้นะเสียงลือเสียงเล่าอ้างก็ยังบอกว่าจดหมายนี้ก็อยู่ใต้เตียงอยู่ อ๋อยังอยู่ได้เตียงอยู่เหรอ ที่พ่อ ไป แม่ ก็ ออก จับไม่ได้ไป อ๋อ ไปมันจับได้ด้วยวิธีอื่นไอ้จดหมายเนี่ยยังอยู่ใต้เตียงอยู่ ไม่อยู่เดี๋ยวมันจะเล่าว่าทีมก้มไปเก็บจะไม่ได้เหรอ เฮ้ยแล้วสรุปไอ้วิ่งงานกุศลคืออะไรอ่ะ ไม่มีอะไรจดหมายใครไม่รู้มาส่งไว้หน้าห้องเฉย หลอกไงหลอก ทำให้ทีมเข้าใจผิดว่ามันคือ จดหมายละเนี่ยอันนี้คือต่อจากซีนเมื่อกี้เลย แสดงว่าเราโอ้อัดรีแอคส่วน นี่คือต่อจากเมื่อกี้เลย มีเวลานอนไหม เดี๋ยว อันนี้หลับอันนี้หลับจริงดูตาแดงตาแดงตาโคตรแดง ได้เตียงประจำพี่จูเลยนะเอาจริง โคตรฟินอะ นี่เดี๋ยวเก็บก้มเก็บไอ้นี่ด้วยไอ้จดหมายนี่ไง เฮ้ยงานละเอียดว่าจำได้ทุกอย่าง ทำได้ดิ คิวแรกๆเลยป่ะของพวกคุณวันของพวก อันนี้ไม่ คุณ อันนี้ไม่แรกอันนี้ไม่แรกแล้ว อ๋อ นี่กลางๆแล้ว อันนี้ซีนในทีเซอร์ ใช่ ใช่ใช่ ยังไงล่ะคนเนียนไอ้ทีมเนี่ยของจริงศึกษาบ้างเอาจริงแล้วมึงเป็นสแกมเมอร์ปะเนี่ย ก็มือสมัครเล่นเนี่ยดูดินั่งจุ่มปุ๊กอยู่เนี่ย นั่งต่อหน้าหมีตลอดเวลา โอ้โหหนัก ให้เป็นหมาเลย ให้เป็นหมาเลย จะกินไหม กิน ก็อยากเอาก็เอาข้าวมาให้แหละ เอากิน กินจริงจัง แค่ขนมปังก้อนเดียวเนี่ย ฟังคนเดียว ดี อีก10 นาทีเจอกันที่มีติ้งรูมส่วนกลางอย่าหาทนายได้แล้ว ครับเฮีย โอ้โหซีจะไปยาวบอกเลย ยาว ยาว อ๋อที่เจอทนายเจือดเนี่ยเจือดจริง ที่สึกเจือนเลยสินั้น ที่รัก ที่รัก ไม่แล้วคุณ40 นาทีคุณมีเวลานอนหลับ ใช่ พี่อยู่ไม่รอดแน่ มาละ ใช่ ตัวร้าย เจือ ไม่ใช่เกลือ ผมเปรมนะครับ อ๋อ ทนายของยู มีคนมาช่วยชีวิต ก็ไม่ยุไม่นั่งเก้า คอน อี้ แทคทนายที่กูรู้จัก ให้อยู่นี่ กูเล่าเรื่องมึงให้ฟังหมดละเขาสนใจรับงาน ลบข้อความทิ้งด้วย ยังไง ใส่อารมณ์ใส่อารมณ์ คิด ดีมากพี่ซุปซูเปอร์ไวเซอร์มีติ้งรูมส่งส่วนกลางนี่คือสุดๆอ่ะ ซีนหางกาว ซีนี้โคตรยาว ยาวมาก แบบว่าซีนี้คือสงสารนะ เออ ใช่ไหมนอนมันมีคนนึง อย่าเพิ่งขัด จากเรื่องราวที่ผมฟังมาเนี่ย ผมคิดว่าเราสามารถฟ้องในข้อหาช่อโกงได้ครับ อืม นั่นหมายความว่าดำเนินคดีได้เลยใช่ไหมครับ ครับ แต่แบบนั้นเสียงที่จะเป็นข่าวครับ งั้นเอาเป็นว่าถ้าทางเรามีหลักฐานพร้อมดำเนินการเมื่อไหร่ก็จัดการได้เลยครับ เพราะถ้าให้เลือกระหว่างชื่อเสียงกับการแก้แค้นเนี่ย ผมขอเลือกอย่างหลัง แล้วทนายเปรมอยู่ไหนเนี่ยอ๋อ งั้นผม นู่น ขอ นู่น ถามหน่อยได้ไหมครับ หัวเปิดตัวแบบ ว่าในส่วนที่แจ็คเริ่มช่อโกงเนี่ย ช่อโกงยังไงครับ ผมเปรมนะครับ เป็นทนายของคุณยูก็เนี่ยไอ้เฮียที่น้องจะบอกอ่ะ มันเป็นนักต้มตุ๋นมาหลอกน้องชายผมแต่งงาน เฟรมนี้มีโจรอยู่2 คน แค่นี้ก็เอาเข้าคุกได้แล้ว ถ้าเกิดมันง่ายขนาดนั้นน่ะ คนเราจะเรียนกฎหมายไปทำไมครับตั้ง4 ปี นี่ น้องชายของคุณเป็นคนขอแต่งงานกับลูกความของผม ซึ่งลูกความของผมเนี่ยบอกไปแล้วว่าเขาไม่ใช่คนรวย น้องชายของคุณบอกว่ารับได้ นั่นก็แปลว่า ลูกความของผมไม่ได้มีเจตนาหลอกลวงตั้งแต่แรก แต่เรื่องที่เอาบ้านปลอมมาหลอก อันนี้ผมว่าเจตนาชัดเจนอยู่ มันก็ไม่ได้เข้าข่ายช่อโกงนี่ครับ เออ ต้องการอะไรจากสิ่งนั้น ทนายปากแซบประธาน ต เปร อน ม แรก ปาก ที่ แซบ แบบว่าปากแซ่บกับไป อยาให้คู่สมรสและครอบ ทนาย ครั เปร ว มปากแซบจัด เข้าข่ายสิครับ เพราะมันรู้ว่าถ้าทำให้ผมประทับใจ มันจะมีสิทธิ์ในทรัพย์สินของเอ็มพาย มีหลักฐานนะครับ ว่าคุณยูต้องการมีส่วนในทรัพย์สินนั้น เออ ไม่แน่ใจอะครับ
น่าจะยังไม่มีคุณนอนครับ มันชุบชับ อย่า ชุ เพิ่ บ งต ชั อบ บอะไรครับ เล่าเร็วมากเลยอะ เฮ้ย แต่พี่ยูรับเงินผมไป250 ล้าน นี่ไงหลักฐานฮะ คนเพิ่งรู้ อะไรนะ วันนี้ที่ โอ้โหนี่ลองต้องรอช็อตนี้อย่างเดียวเลยเฮ้ยไปยิ้มด้วยไปยิ้มด้วย ยูกังยูกังยูกัง อันนี้ด่าส่วนตัว ยิ้มบักยูไปยิ้มด้วยมีหลุดขำด้วยอะไรวะน่ะ ยิ้มแบบขอบคุณครับพี่ เดี๋ยวผมพูดแทนก็ได้ครับ หลังถูกขอแต่งงานเนี่ยลูกความผมปฏิเสธไป ให้เหตุผลว่าฐานะของเขาไม่เหมาะสม น้องชายคุณเลยเสนอเงิน250 ล้านให้ เพื่อให้คุณยูรู้สึกว่าคู่ควร และยอมแต่งงานด้วยนอน ทำอะไรไปวะ เบะ ไม่เอาแล้วได้ไหมอ่ะนอนบนตังไม่ไหวแล้วอ่ะได้สิครับทำไปมันก็เสียเวลาเปล่าอ่ะถ้าเกิดฝั่งคุณไม่เอาความฝั่งผมจบได้เลยไม่ได้ ยังไงผมก็จะเอาเรื่องนี้ถึงที่สุด โอเค ลูกความผมเนี่ยไปจดทะเบียนตามที่ตกลงกันไว้ อยู่กินกันมาจนถึงทุกวันเนี้ยยังไม่มีเจตนาหลบหนีแล้วแบบเนี้ยเอาอะไรมาเรียกว่าช่อโกงครับ ถ้าฟ้องช่อโกงไม่ได้ ฟ้องหย่า งั้นฟ้องหย่าเลยแล้วกัน โย่ แต่เย็นเราพวกเดียวกัน เวลาซีนโลพี่โจจะได้พูดน้อยนะแต่ว่าจำเลย โคตรฟิน เนี่ย แล้วนายเจนทำอะไรไว้ ที ทีมใครเนี่ยโบรทีมใครเนี่ย จริงๆเขาไม่เคยบอกชื่อว่าเขาชื่อทนายเจียน อันนี้คือ ไม่ได้บอก วันนี้ คุยเสร็จแล้วใช่ไหมครับ อันนี้อยู่ไม่อยู่ ยังไม่เริ่มเลยผมเห็นด้วยนะครับที่คุณฝ่ายแยกมาประชุม อ๋อนี่ไงคุยกันต่อ เพราะว่าทนายฝั่งนั้นผมโคตรเกลียดทนายนั่นเลยถึงว่ากล้าทำ ฝ่ายผมเปลี่ยนนะ รู้จักกันเลยแล้วรู้จักคนแบบทนายนั่นต้องเร็วจะบอกแน่นอน โอ้โหคนจริง เป็นไงล่ะน้อง เข้าสมัครกันต่อได้เลยครับ ลองเลย เร็วมากเลยนะ เร็วมาก ที่ เล คุณ ย ฝ่ายเสนอมาครับคือมีชู้วิกลจริตผิดทางบน เป็นโรคติดต่อร้ายแรง มีสภาพทางกายภาพ เริ่มมองต่ำ เริ่มมอง เริ่มมองต่ำ ผมคิดเริ่มแบบประมวลโหลดดิ้ง มันชั่วแน่นอน ธรรม กร ดา ณี จริ มั ง นคือชั่วเนี่ยต้องมีผลกระทบกับคุณนอนก่อนครับหมายความว่าต้องมีข่าวหลุดออกไปหุ้นตกครอบผมเสียชื่อเสียงคุณจะฟ้อง ไปมันบ้าแล้วอีกทีเนี้ย บ้าอยู่ ทางที่ง่ายกว่านั้นคือเกลี้ยกล่อมให้ทั้ง เดี๋ยว สองฝ่ายอย่างด้วยความเต็มใจครับ แต่ว่าการเรียกร้องเอาเงิน250 ล้าน โอ้ยเราให้เขาไปเหรอครับ250 ล้านอ่ะ ไม่ได้ เข้ามาหลอกเราแถมยังไม่มีคดีติดตัวเลยแล้วยังได้เงินไป210 ล้าน โอ้โหโคตรฟิน ฝ่ายใจนอนทำยังไงอ่ะ 2 ล้านยังพอทน ฟ้องเขาได้สักอย่างเลยอ่ะ ซึ่งนายเจน ถือกับด้วย ให้ ฉัน น้อง เลย ผมต้อง มัน ทำ ก็แบบ ให้ ให้ เงินคืน ก็เยอะ เจ เล ร ย จาให้ยอมหย่าด้วยความเต็มใจครับ และเขียนหนังสือมอบเงินจำนวนนี้ หลังจากการหย่ากันครับ แต่ว่าฝั่งนั้นเขาจะยอมเหรอครับนอนไปคุยกับเมียเลยทุกคนกลับได้เลยครับ วันนี้พอแค่นี้ อ๋อที่เข้าไปในห้อง ใช่ นอน เข้าไปห้องก็เจอสภาพห้องแบบว่า ยับเยิน อ๋อโอเค เพื่อนอยู่เพื่อนอยู่ แต่ผมชอบ EP นี้นะพอเรื่องมันแบบว่า เข้มข้นอีก เข้มข้น ในเรื่องมันมีอะไรแบบ ถ้าในมุมน้อยคงกดดันมากๆอ่ะแบบว่าคือมันเป็นตัวต้นเหตุที่ทำให้เกิดปัญหานี้ด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่รู้ว่าอยู่เป็นสแกมเมอร์แล้วให้เขาไป250 ล้านอีกก็เลยแบบรู้สึกว่าแบบมันคงกดดันสำหรับน้องแต่ซีนก็เป็นซีนที่ได้รวมตัวละครเยอะมาก ไปนี้เครียดหนักเลย ๆจริงเฮียไปคือบ้าไปแล้ว กับน้อง เอามา บ้าลง นี่คือขับรถชนเหรอ ใช่ โอ้ขับรถชนคนถึกมากเลยนะ โดนบอกว่าโดนชนด้วยซ้ ผมตอนแรกจะขับรถชนแต่ว่าไม่ชน ที่รัก ำโดนชนตูดใช่ไหมที่ตะโกนนั่นแห ใช่ ละไม่มีดู เดี๋ยวเราไปดูในจอ อันไฮไลท์เลย จิบบ้านไหมแล้วหมอว่าไงบ้างมีอะไรได้ไม่ถูกหรือเปล่าถามละเอียดกว่าหมออีกเนี่ยแล้วตกลงเกิดอะไรขึ้น นี่ไง เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเล่านี่ของดีของดี พูดหลับไปตรงนั้นพูดหลับไปตรงนั้นลอง การจดทะเบียนสมรสก็คือ การมีสิทธิดำเนินการในการรักษาเวลาเจ็บป่วย ถ้าไม่ป่วยอ่ะเหลือเล็กเจ็บวะถ้าชนด้วยความเร็ว30แค่การชนบุก ถ้าจะเข้าโรงพยาบาลต้อง60มา อะไรเนี่ย อะไรอยู่ ไม่เห็นไปไหนเลย ใครมันจะไปกล้าวะ ไม่เห็นไปไหนเลย รถเขาโดนชนท้ายอะ
แล้วรถเขาก็เสียหลักไปชนต้นไม้อีกทีนึงแต่หมอบอกไม่ได้เป็นอะไรมาก แล้วเราจะทำให้ตัวเองเจ็บทำไมนะ เพราะว่า เดี๋ยวต้องเดี๋ยว เดี๋ยวมาเล่าใช่ไหม นึกว่าจะไม่ได้เจอกันอีกซะแล้ว อุตส่าห์ชมงานละเอียด อย่าพูดแบบนี้สิที่รัก แต่ถึงแบบว่าคุณจำได้ เฮ้ยผมไม่ได้เล่นไงส่วนที่ผมไม่ได้เล่นผมไม่รู้ มันจะได้เร่งในการแต่งงานไงเพราะว่าถ้าสมมติเจ็บ เท่ๆเรา แบบว่า เจ็บอะ เดี๋ยวเราดูไปเดี๋ยวมันจะอธิบาย โอ้ไปเบาๆห่วงเท่โอ้ น่ารักจัง โอ้คือเชียร์ไปเป็นห่วงแทบตาย ใช่ ที่ผ่านมามันจริงหรือเปล่าโอ้โห อย่าเอามาตุ๊บเบ่งบางที เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะคือก่อนหน้านี้มันจะมีมันจะมีบอกว่าถ้าสมมุติว่าเราอยากแบบอยากให้มีสิทธิ์ในการแต่งงานอ่ะเวลาเราเจ็บอ่ะจะต้องแบบมีคนแบบคอยดูแลแบบว่าเหมือนฟิลนั้นอ่ะฟิลแบบว่าถ้าเราแต่งงานกันอ่ะเขาจะมีสิทธิ์ในการดูแลเรามากขึ้นเราก็เลยต้องไปทำให้ตัวเองเจ็บ ก็เลยเจ็บ เพื่อที่ว่าเขาจะได้แบบอยากแต่งงานกับเราเขาจะได้มีสิทธิ์ดูแลเรามากขึ้น ก็เลยเจ็บเลย ใช่ คือยอมเจ็บเพื่อที่จะแบบว่า ใช่ เจ็บแรกรัก อันนี้เขาเรียกว่าเร่งแผน กูขอโทษ เปิดมา มึงโกรธขนาดเนี้ยมึงยังรักเขาอยู่ดิ ไม่ใช่เว้ยคือซีนก่อนหน้านี้ มึงไปคุยกับอินไซด์เอาในหัวมึงก่อนไหม เราเหมือนแบบว่าคุยกับเพียว มึงอยากหย่าเขาจริงหรือเปล่าเอาแค่นี้เลยจริงวะ หาจังหวะเดทแอร์อยู่นะได้พูด ไอ้น้องปกติมึงไม่เคยทำอะไรที่ฝืนความรู้สึกตัวเองเลยสักครั้งอ่ะนี่จะเป็นครั้งแรกของมึงยังทำไม่ได้มึงไม่แปลกเลยเว้ย คือกลัวอยากหย่าแต่พี่เขาไม่ยอมไงหาเงินกู เหมือนลองใจอยู่แบบว่า ถ้ามีแบบว่าเรื่องชูเข้ามา จะสามารถแบบว่าฟ้ ถ้า องห ที่ ย่า ผม ได้ พี่เขาอะตอนที่กูบอกว่า ก็เลยเอาเพียวไปปลุก มึงยกเขาให้กูอะ แต่มันไม่สนใจเลย เขาดู ดูไม่สนใจ เขาเป็นคนยกคุณให้ผมเอง อ๋อเล่าไปแล้วใช่ไหม อะไรนะปกติผมกับน้องอะมันไม่นานก็แบ่งกันตลอด เอาไอ้ กับอะไรที่คิดแล้วว่าจะม่ เพียวไปลองใจ นี่คุณไม่ต้องคิดมากนะ ฝันร้ายของโอมปูน ฝันร้ายของโอมปูน อมหลุย เฮ้ยมันก็ได้อยู่นะ อม มัน หลุ ก็ ย ได้อยู่นะ อย่า มันมี อย่า กิน อืม แผนในนอนโคตรแปลก ไม่ไอเพียวไม่ใช่น้องไม่คิดน้องไม่คิดว่าโกงพอสเลยเหรอไม่คนคิดว่าคือ จบ เพี ไหน ยว มาเนี่ย ไอเพียวมันคิดมันบอกว่า เพียวเนี่ยแปลกไม่มึงจะคบเป็นเพื่อนอีกเหรอเพียวคือแผนของเพียวคือ เดี๋ยวจะไปยั่วยวน ใช่ครับมันบอกว่า ยั่วยวนยูให้ ถ้ามีเรื่องชู้จะสามารถฟ้องหย่าได้ก็เลยแบบว่าเดี๋ยวมันก็เลยเสนอตัวเองก็นี่ก็น้องมันก็รู้สึกแปลกๆละมันก็บอกเดี๋ยวเสนอตัวเองไปยั่วยวนยูให้ซีนหลังๆก็จะบอกว่ายูหล่ออะไรอย่างงี้ด้วย แปลก นี่ก็ เล่นต่อละ เล่น เล่นหนัก นั่นแหละ ว่ามันเริ่มแปลกๆไอ้แก๊งที่แปลก ไอ้เกลือ ถ้านอนมาเช้านี้นิดนึงนะ เพียว พี่ก็คงจะ ทำไม ถ้าน้องมาเช้านิดนึงอ่ะพี่จะทำไม โอ้โหอะไรของคุณ พี่จะทำอะไรนะ ๆเฮ้ยเดี๋ยวเล่นให้ดูหน่อยรอบหนึ่ง ไม่ทำไม่ได้ เล่นให้ดูหน่อย เดี๋ยวผมส่ง5 4 3 2แล้วถ้านอนมาช้ากว่านี้พี่จะทำอะไร พี่จะทำยังไงดีนะ เขาจะมีซีด เอาได้ ก่อ มาจาก น พี่ทิม โคตรเสือโคตรอันตราย เขาจะมีซีดก่อนเนี่ยแกล้ง ไม่ อ่ะ เหรออะไรวะเองงอนเองเนาะ แต่ตอนคุณเล่นกับเพียวตอนผมเห็นแต่ไกลๆผมรู้สึกคุณดูจะแบบทำอะไรอ่ะ ก็เล่นแบบกึ่งไง โอ้โหนึกว่าหายไปไหน ทำอะไรดีนะ หยุดเลย ชอบ ดูอนิเมะเยอะเลย ไม่ได้งอน ผมอยากหย่า อ๋อทำไมทำแบบนี้อ่ะคิดจะยกพี่ให้คนอื่นจริงเหรอเดี๋ยวแค่สร้างอาหารปอก อยากให้เป็นแบบไหนอ่ะ เนี่ยมันพูดดูช่องเด็ก จัง แสงจะหมดแล้ว หลังมากกว่า แสงจะหมดแล้วเลย ไม่คิดว่าอย่างแรกอ่ะเสียใจแย่แล้ว เมื่อไหร่ที่ยูหยุดหลอกน้องสักทีอ่ะน้องเลิกเชื่อพี่ไปตั้งนานแล้ว พี่หยุดหลอกน้องไปตั้งนานแล้ว จงให้เขาจับมือทำไม น้องก็รู้ว่านี่ที่เกิดขึ้นทุกอย่างเป็นของจริง
แล้วเขาจูบด้วยใช่ปะ คุยดีๆอยู่นะ จูบปะ ดูเดียวงงซุนเดเระ น้องไม่รู้ว่าเรารู้สึกอะไรอยู่ นี่จำได้ ข้างในมันสับสนไปหมด เทรลเลอร์ใช่ไหม ใช่เทรลเลอร์ เอาจริงๆอ่ะน้องไม่รู้ด้วยซ้ำน้องรับอยู่ไว้ เรามาพิสูจน์กันไหมล่ะ จำได้ นี่มีเกี่ยวมันมีอันนี้ดีกว่า ลองมาพิสูจน์ดูไหมล่ะ คุณจะมีเป็นเบิ้ลครับที่เราไม่เข้าเฮ้ย ขอยืมเพลงหน่อย เพลงชื่ออะไรนะ รักหลอก วางใจ รักหรือเปล่า เอ้ยขัด คุณ ขื จะ น มี ขัดขืนไหม หรือหลอก เธอช่วยบอก เฮ้ยนี่มีขัดขืนนิดนึง อาจจะตอนนั้นกลืนน้ำลาย อ้าวเหรอจบ แต่ดีแล้วที่มีจังหวะนี้ไม่งั้นมันแปลก ยอมจุ้งคนนึงคนตัด คนวางสกอร์ จูบตอบด้วยปะเนี่ยจูบตอบด้วยโอ้โห ยังไม่ได้เป็นแบบเป็นการจูบเลเวลเบา อาหารที่จะเสิร์ฟวันนี้เป็นตัวอย่างรายการอาหารที่คุณทีมปุณไปได้เลือกไว้สำหรับงานแต่งเลยนะคะ ดู ครับเดี๋ยวผม นั่งเบ่งเลย ขอวา หัว คุณ แตก ทีมสักครู่นะครับ เดี๋ยวถ้าเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมฟีดแบ็กผ่านนานาอีกทีขอบคุณครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเชิญทางด้านนี้เลยค่ะ ครับ โอเคได้ปะ ตอนมาที่นี่ไปเพิ่งทะเลาะกับกูเกียร์มา ๆ เรื่องอะไรอะเรื่องไปหนีงานมาดูแลที่รักเขาบอกว่าไปไม่มีความรับผิดชอบเขาขอ เพล โท ง ษ มา นะ เพลงมา ที่ทำให้ไปต้องเจอเรื่องอะไรแบบนี้พออยู่ในจุดที่รอบตัวมีแต่เรื่องผลประโยชน์ก็ไม่มีใครมองไปเป็นคนคนหนึ่งที่มีความรู้สึกนะ เชโด ไปไม่อยากใช้ชีวิตแบบนี้แล้วอะ คำนี้ ไปอยากสเต็ปดาวน์มาจากอิมพาย เฮ้ยไม่อยากอะไรนะ step down ตอนแรกไม่อาจจะพูดนะเนี่ย เฮ้ยทำไมอ่ะอยาก เรา รู้ สา อ่ะ มารถจัดสรรด้วยกัน เดี๋ยวเราพอยก่อน ทีมเป็นสถาปนิกนี่มาทำอะไรที่เป็นของเราเองดีกว่านะไปไม่อยากใช้ชีวิตแบบนี้แล้วอะไปอยากอยู่กับทีม คนรักมากอันเนี้ย สุด ถึงทิ้งแบบทุกอย่างมา คิดหนัก สถาปนิก ผม งง มาหลอกผมไม่ได้มาทำงานให้คุณนะ งง งงกันมากงง กลับไปว่ารูปบ้านกัน ไป step down จาก คุณ empire ฟังมันได้อยู่เราต้องทำในสิ่งที่ลึกๆแล้วเขาต้องการแบบที่เขาไม่ได้ขอมึงอะ ฟินไหมครับนั่งมอไซค์ พี่น้อยกับน้ำพี่ได้ พี่ไปเอาชุดความคิดพวกนี้มาจากไหนนะ กูก็ไปจำเขามาที่รักยังจำเปี้ยได้ไหม ผมเพื่อนนะครับ เบียวสุดแล้วคุยกับกระจก ผมพิมพ์ครับ เป็นแฟนผ่าน ที่รักเป็นอะไร ผมไม่เป็นไรตัว ชอบครอบครัวของเราเนี่ย แล้วจัมโบ้ก็จะลงตัดตัวเองเข้าไปก็ชอบเลยน่ารัก อันนี้ก็คือ EP 4 ของพวกเรา ครับ ก็เนื้อเรื่องเนี่ยเข้มข้นขึ้นเยอะมากนะครับ ก็จับได้ละฝั่งนี้จับได้แล้วว่าเป็นมิจฉาชีพ แล้วก็ตัดสินใจว่า เนี่ยความรู้สึกนี้มันจะจริงหรือไม่จริงเดี๋ยวเราลองมาพิสูจน์กัน เริ่ มาม ดู พิ กัน สูจน์ ดีกว่า ส่วนฝั่งนี้เนี่ยก็เริ่มแบบว่าเข้มข้นขึ้นเรื่อย ครับ ๆ ฝั่งนี้เนี่ยเจอแบบข้อผูกมัดต่างๆ ก็คือเรื่องที่ว่าทีมเนี่ยเขาต้องการที่จะรีบแต่งงานกับไปรีบหย่ารีบเอาสมบัติ แต่ด้านต้องมาเจอข้อเสนอตรงที่ว่าพอไปเนี่ยเขามาเจอปัญหาชีวิตลุ่มเร้าเนี่ยเขาก็ตัดสินใจว่าเขาไม่อยากจะทำงานเกี่ยวกับ Empire แล้ว จะออกแล้ว เขาอยากจะทำบ้านจัดสรรแล้วเขาชวนทีมเนี่ยเพราะในทีมก็เป็นสถาปนิกก็อยากจะชวนทีมเนี่ยมาทำงานด้วยกัน แล้วพี่ยูอ่ะนิดนึงแบบว่า EP นี้โดนจับได้แล้วมันรู้สึกไงจำได้ไหมตัวเขา รู้สึกว่าเราต้องหาวิธีแก้ปัญหาแล้วเพื่อเราจะให้เขาเชื่อเราว่าเขารักเราจริงๆแล้วก็ให้ทุกคนเชื่อให้ครอบครัวของน็อตเชื่อด้วยว่าเอ้ยเรารักเขาจริงๆนะแต่สุดท้ายแล้วเราได้สมบัติหมดแล้วล่ะแต่ว่าในภายภาคหน้าเนี่ยใน EP หน้าเราจะรู้ว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้ใช่ครับผม ครับ ประมาณนั้น ก็บอกเลยว่าตอนนี้นะครับเนื้อเรื่องนะครับของ My Romance Scammer กำลังเข้มข้นเลยนะครับก็
ฝากทุกคนนะครับติดตาม My Romance Scammer ด้วยนะครับทุกวันอาทิตย์เวลา 20:30 ทาง GMM 25ครับแล้วก็สามารถดูย้อนหลังนะครับ 3:30 นะครับบน VTV เท่านั้นครับ อย่าลืมติดแฮชแท็กมาพูดคุยกันด้วยนะครับผม ครับผมก็ฝากด้วยครับ ฝากด้วยครับ บ๊ายบาย เชิญครับ ขอเพียงแค่เรานั้น